ันนี้คือหัวของช้างเผือกใบบัวนะคะหัวใหญ่มากวันนี้เดี๋ยวพ่อจะมาผ่าอันนี้ก็น่าจะได้3ต้นแยกออกมาเนาะเดี๋ยวเรามาผ่ากันเลยก็ไม่ยากนะคะแทงลงไปเลยแบบนี้นี่ก็ได้1ต้นใส่กระถางไว้ก่อนแล้วก็นี่มีหลอดใหม่ขึ้นมานะคะนี่ต้นเดิมผ่าแบบไม่ต้องเล็กมากวันนี้เอาแค่3ต้นก็พอทาปูนแดงหน่อยสตูดิโอของเรานี่มันแบบจักเสียงอย่างเนี่ยโอเคแบบนี้นี่ก็จริงๆหัวใหญ่ผ่าได้อีกแต่ไม่เป็นไรเอาไว้ให้แบบแข็งแรงแทงออกมาใหม่หลายๆหลอดค่อยผ่านี่ใบสวยนะคะช้างเผือกใบบัวนี่หลอดหนึ่งหลอดถ้าคนที่ไม่เคยทำก็ใส่ถุงมือหน่อยนะคะค่ะแล้วเราก็มาดูวิธีผสมดินกันเลยนะคะดินก็เป็นดินถุงนะคะป้อมซื้อมาแล้วก็จริงๆบอนสีเราเนี่ยชอบปุ๋ยคอกนะคะชอบปุ๋ยคอกมากอันนี้ก็เป็นปุ๋ยคอกที่ซื้อมาเป็นปุ๋ยคอกแบบแห้งนะคะเราก็ใส่ไปหน่อยนึงนะคะไม่ต้องใส่มากนะคะเพราะจะเค็มเกินไปปุ๋ยคอกนี้ทำให้บอลแตกกอดีกับสีสวยนะคะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันธรรมดาจริงๆจะต้องมีขุยมะพร้าวด้วยนะคะเพื่อให้ดินโปร่งนะคะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรวันนี้ป้อมไม่มีนะคะก็เอาเท่าที่มีเนาะเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะตรงไหนมีเขี้ยวตรงไหนมีหน่อแล้วก็โอ้เขี้ยวออกมาใหม่เต็มเลยน้อยๆแน่ๆนะมูนีพี่น้องน้อยๆแน่ๆไม่เป็นไรเราผ่าเอาแค่แยกต้นแม่กับต้นลูกน้อยๆนี่ก็พอเพราะว่าผ่าหลาย
ขายบ่ได้มันสิหกเฮือนพี่น้องล็อกบ้านอันที่ปลูกนี่คือปลูกไว้เต็มหนึ่งพี่น้องไม่ค่อยได้ขายดอกปลูกไว้เต็มเลยวันนี้ได้เลิกเบิกใบสีแยกกระถางบอลก็เลยอัดคลิปซะหน่อยนี่นะคะก็ง่ายๆวิธีแยกก็ผ่าแบบนี้แหละค่ะทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็มาจัดการดินค่ะหลังจากทาปูนแดงแล้วเราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะให้หัวแห้งให้ยางออกแล้วเราก็ไปลงกระถางกันนะคะลงกระถางก็ไม่ยากค่ะง่ายๆเนาะเพราะว่าดินเราเตรียมไว้ดีแล้วเราก็แค่ฝังหัวบอลลงไปแล้วก็กบดินกดนิดหน่อยพอประมาณอย่าไปกดแรงเกินไปหรือหลวมเกินไปนะคะก็ปลูกง่ายๆแบบนี้ค่ะแล้วก็พอเราแยกใหม่ๆแบบนี้นะคะก็ให้วางในที่ร่มรำไรก่อนนะคะอย่าเพิ่งเอาไปตากแดดจัดนะคะแต่จริงๆแล้วธรรมชาติก็ไม่ชอบแสงแดดมากอยู่แล้วนะคะชอบร่มรำไรนะคะถ้าอยากให้บอลก้านยาวก็เอาไว้ในที่ที่ไม่โดนแดดนะคะก็จะยืดก้านหาแสงทำให้บอลก้านยาวมากๆนะคะค่ะก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะที่เข้ามารับชมช่องฟ้อมวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะสำหรับคนรักปลูกเนาะค่ะเนาะค่ะก็ปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำนิดหน่อยนะคะตั้งในที่ร่มเท่านั้นค่ะค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ช่องผมด้วยนะคะสวัสดีค่ะดูแลสุขภาพค่ะพี่น้อง